สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาชวน DIY ครับ DIY อะไร DIY แบตเตอรี่นะครับนะแบ็กอัพนะก็เป็นเหมือน power bank นะครับเนี่ยครับทำเป็นประมาณนี้นะครับนะเป็น4 ก้อนนะครับนะ4 ก้อนมันจะได้ประมาณ10 โวลต์กว่าๆนะครับ16 โวลต์15 โวลต์เนี่ยนะครับนะแล้วก็เราก็มาใช้กับตัวแปลงนะครับใช้กระตัวแปลงเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเสียบโกโปรครับนะเป็นแบตเตอรี่เพื่อเสียบโกโปรนะฮะคือมีปัญหาแบตโกโปรมันเริ่มจะเก่าแล้วนะครับมันเริ่มจะเสื่อมแล้วก็เลยว่าจะใช้ external battery นะครับวิธีใช้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับเนี่ยทำเป็นที่เสียบประมาณนี้นะอุปกรณ์สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada เลยครับตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับนี่ครับนะก็เป็นประมาณนี้แล้วก็เสียบจุ๊บเข้าไปนะมันก็ขึ้นว่าโนแบตนะครับนะเนี่ยครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับนะอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับนะตัวหลักเลยก็คือฐานนะครับนะเป็นแบตเตอรี่นะครับ18650นะครับหรือใครจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับนะที่เป็น3.7 โวลต์นะครับนะตัวที่2นะครับขั้วนะขั้วตัวนี้นะครับสาเหตุที่ผมใช้ขั้วแบบนี้เพราะว่ามันเข้ากับตัวลอกไฟฟ้าผมด้วยนะครับนะทำใส่ลอกไฟฟ้าเลยนะครับทีเดียวนะเข้ากับลอกไฟฟ้าพอดีเลยนะครับนะกับยี่ห้อดังๆยี่ห้อไดว่ายี่ห้อชิมาโน่ไม่เข้านะครับเสียบไม่ได้นะเข้ากับของเทวอล์กนะครับเทวอล์กใช้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับก็สามารถสั่งได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็วงจรวงจรนะครับวงจรตัวนี้ถ้าเราใช้ฐาน3 ก้อนเราก็ต้องใช้แบบของวงจรของ3 ก้อนนะครับนะ4 ก้อนก็ใช้4 ก้อนครับนะเรามาลองกันเลยครับอันดับแรกนะครับนะเราเรียงฐานนะครับนะเรียงฐานให้เป็นสลับบวกลบนะครับเนี่ยบวกลบนี่นะครับแล้วก็บวกเวลาต่อสายมันจะง่ายครับถ้าเรียงนี้ใครจะยิงเยอะๆหรือยิงน้อยๆก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าเวลาไปใส่ขวดเนี่ยนะอุปกรณ์อีกอย่างนะครับขวดน้ำนะครับนะให้ดีเป็นขวดที่ยังไม่ได้ใช้นะครับขวดใส่น้ำหวานอะไรพวกนี้นะครับใส่วงจรไปนะครับเสร็จแล้วเราต่อวงจรเลยนะครับต่อวงจรอันดับแรกนะครับไล่มันสลับนะครับบวกลบนะครับนะเดี๋ยวผมจะชี้ดูก่อนนะครับลบคู่ลบนี่นะครับลบนะมาต่อลบของก้อนสุดท้ายนะหรือใครจะนับเป็นก้อนแรกก็ได้นะครับก้อนสุดท้ายนะครับของผมนะครับลบเข้าคู่สุดท้ายนะจากนั้นมาเข้า B1 นะครับก็เอาบวกของก้อนสุดท้ายนี่นะครับ
มาต่อลบของก้อนที่2แล้วก้อนรองสุดท้ายนะฮะก้อนนี้นะครับ เอางงนะ ผมเรียกเป็นก้อนที่1เลยแล้วกันก้อนนี้เป็นก้อนที่1นะครับนะจริงๆมันต้องไล่จากบวกนะครับนะก้อนนี้ก้อนที่2นะครับเสร็จแล้วก้อนนี้ก้อนที่3ก้อนนี้ก้อนที่4นะครับเนี่ยครับเราจะต่ออย่างนี้นะครับจากลบนี่นะครับมาเข้าตัวนี้นะครับ b ลบนะครับนะจากนั้นต่อตรงนี้กับตรงนี้นะครับนะก้อนระหว่างก้อนที่1กับก้อนที่2นะครับเป็น b1 นะฮะจากนั้นต่อตรงนี้นะครับก้อนที่2กับก้อนที่3นะต่อระหว่างขั้วนี้นะครับนะเป็น b2 นะครับ b2 นะครับแล้วก็จากนั้นต่อก้อนนี้ก้อนที่3กับก้อนที่4เป็น b3 นะจากนั้นขั้วนี้เป็น b บวกนะครับนี่แหละครับสังเกตดูนะครับไล่จากลบนะครับลบมา b1 ทวนอีกครั้งนะครับต่ออนุกรมกันนะครับอนุกรมไปเรื่อยๆมา b1 นี่นะครับมาเข้า b2 ตรงนี้บวกไปลบนะครับมันก็จะเหมือนถ้าคลี่ออกมานะครับมันจะเหมือนเอาถ่านมาเรียงกันเลยเอาแบตเตอรี่มาเรียงกันนะครับนี่นะครับแล้วก็ไล่มาปุ๊บจากบวกไปลบนะครับ b3 แล้วก็ b บวกเข้านี่แค่นั้นแหละครับคราวนี้เรามาเริ่มแบตเตอรี่กันเลยนะครับเริ่มดีครับสายนะตัวระยะเสร็จนะครับนี่ใช้นี้ก็ทำนะครับใช้ที่ทำได้ครับผมไม่ทำนะเพราะว่านานๆทีครับไม่ทำบ่อยเลยใช้ที่ทำครับก็จะดีเลยนะการครับอย่างที่ร้อยยุ่งงานนะครับB2นี่ครับถึงว่าB2นี่เป็นB3นะครับถึงว่าB3นะครับB3นะครับBบวกครับBบวกโอเคครับจะไปนะครับตะโกนครับมาดูครับมาตะโกนครับตะโกนเราเข้าดีครับตอนนี้ครับทำได้ต่อนิดหน่อยต่อพวกตรงนี้ครับตรงนี้นะครับทำไฟแล้วนะทำได้ครับเราทำดีเส้นครับตรงนี้ไฟครับตรงนี้นะครับทีนี้ต้องต่อให้เป็นอันนะครับนี่ครับเราใช้เป็นฐานครับบวกอยู่พวกนี้ครับเพราะฉะนั้นลบเข้าพวกนี้
จากดีครับเหมือนกันนะครับนี่ครับก็เลยว่าทำดีนะครับอย่าปตีตรงนี้นานนะครับต้องจี้ปล่อยนะครับไม่งั้นครัวนี่ละลายนะเนื่องจากมันไม่ใช่พลาสติกทนความร้อนครับเอาละเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการต่อวงจรนะก็เทสไฟดูอีกทีครับถูกคั่วไหมถูกคั่วนะครับโอเคนะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับนะจากนั้นเราไปใส่ขวดกันครับนะใส่ขวดแล้วก็ลนนะครับจากนั้นนะครับเราเอาขวดนี้นะครับนะมาตัดนะครับตัดท้ายออกนะแล้วก็นี้ใส่เข้าไปครับนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เสร็จปั๊บกะว่าพอดีนะครับตัดให้มันพอดีนะครับเสร็จแล้วลนเลยครับต้องวอร์มเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งนะลนเลยครับลนปั๊บมันจะหดใส่ถุงมือกันร้อนด้วยนะครับมันจะหดมาหน้าตาประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับโยนท้ายแล้วเพื่อความเรียบร้อยสักนิดนึงเรียบร้อยแล้วนะครับครับเราสามารถใช้กาวเทียนนี้นะครับอุดตรงนี้ได้นะครับนะหรือใครจะใช้อีพ็อกซี่ก็ได้ครับแล้วแต่มีนะถ้าอีพ็อกซี่ก็อยู่ทนอยู่นานเลยนะครับอันนี้ครับใช้อีพ็อกซี่นะแข็งแรงค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับแต่ว่ากาวเทียนก็อยู่ครับนะก็แข็งแรงดีนะเนี่ยครับก็ไม่สั่นไม่ไหวไม่โคนเคนเลยนะครับครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะอาจจะออกมาไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับนะเนื่องจากกาวเทียนมันทำให้เรียบร้อยยากนะครับนะต้องใช้หัวแรงรูปซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับถึงจะเรียบร้อยนะแต่ก็ไม่เรียบอยู่ดีนะครับสู้อีพ็อกซี่ไม่ได้นะอีพ็อกซี่มันสามารถขัดแต่งอะไรได้นะครับแต่ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบ็อกซี่นะก็เป็นกาวเทียนได้ความแน่นหนาอยู่ครับอยู่ใช้ได้เลยนะครับแน่นหนาดีนะครับนี่ครับแน่นหนาดีผมทำไว้ใช้กับโกโปรนะครับก็เป็นแบตเตอรี่สนามอันนึงนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ